ฝั่งหนึ่งมีเครื่องบินรบสมรรถนะสูงจอดเต็มฐานแต่ไม่เคยเอาขึ้นมาบินให้เราเห็นสักลำอีกฝั่งไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่เงาแต่กลับเป็นฝั่งที่กองทัพอากาศไทยต้องส่ง F-16 ขึ้นทิ้งระเบิดจริงเมื่อปีที่แล้วคุณผู้ชมครับโจทย์วันนี้คือเรื่องที่คนในวงการทหารเถียงกันมานานว่าถ้าวันหนึ่งไฟลุกพร้อมกันทั้งด้านตะวันออกและตะวันตกของที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยมันพอไหมตัวละครมี3ฝ่ายแรกคือเมียนมาซื้อเครื่องบินรบชั้นดีมาแล้วเก็บไว้ในฐานหลังไม่ยอมเอาออกมาฝ่ายที่2คือกัมพูชาวิ่งหาเครื่องบินมา10 กว่าปีจนถึงวันนี้ยังไม่ได้สักลำส่วนฝ่ายที่3คือเราเองมีเครื่องบินรบหลักอยู่ไม่กี่ฝูงแต่ต้องแบ่งกันดูแลชายแดน2 ด้านและปมที่ผมอยากให้ฟังให้จบก็คือทำไมเมียนมาถึงยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อที่จะไม่เอาเครื่องที่ดีที่สุดของตัวเองขึ้นบินเริ่มจากฝั่งตะวันออกก่อนย้อนไปวันที่ 14 ตุลาคมปีคศ 2019 ฮุนเซนบินไปถึงกรุงปรากนั่งกินข้าวเที่ยงคุยงานกับนายกรัฐมนตรีเช็กในตอนนั้นคือนายอันเดร บาบิชเว็บไซต์รัฐบาลเช็กบันทึกการพบกันครั้งนี้ไว้ชัดเจนทางฝั่งของตัวฮุนเซนเองเนี่ยเปิดหน้าไพ่เลยว่าเมื่อก่อนเราเคยซื้อเครื่องบินฝึก L-39 จากคุณไปแล้ว6 ลำคราวนี้ขอซื้อเพิ่มอีกสัก 3-4 ลำพร้อมอาวุธเบาอื่นๆด้วยส่วนนายบาบิชตอบกลับแบบนักการทูตมากๆประมาณว่ากัมพูชามี L-39 อยู่แล้วเดี๋ยวเราไปร่วมมือกันด้านการบินจบแค่นั้นไม่มีสัญญาไม่มีการลงนามใดๆตามมาแล้วทำไมถึงไม่จบล่ะคือต้องเข้าใจก่อนว่าเครื่องบินฝึกไอพ่นรุ่นใหม่มันไม่ใช่ของถูกดูจากดีลที่เช็คสั่งซื้อให้กองทัพตัวเอง4 ลำตกลำละราว$14 ล้านคิดเป็นเงินไทยก็ราว460 ล้านบาทต่อลำ4 ลำก็ปาเข้าไปเกือบ 2,000 ล้านบาทขณะที่งบกลาโหมกัมพูชาทั้งกระทรวงในร่างงบปีล่าสุดอยู่ที่ราว$740 ล้านตีเป็นเงินบ้านราวๆ 24,000 ล้านบาทฟังดูเยอะนะฮะแต่นั่นคือค่าเลี้ยงกำลังพลทั้งกองทัพค่าเบี้ยเลี้ยงค่าน้ำมันค่ากระสุนรวมทุกอย่างเหลือมาซื้อเครื่องบินได้สักกี่บาทสำร้ายทางฝั่งตะวันตกยังปิดประตูใส่อีกสหรัฐประกาศห้ามขายอาวุธให้กัมพูชาอย่างเป็นทางการเมื่อธันวาคมปีคศ 2021 อ้างเรื่องอิทธิพลทหารจีนกับปัญหาสิทธิมนุษยชนและการทุจริตเพิ่งจะมายกเลิกให้เมื่อปลายปีที่แล้วหลังออสตินเบนทรัมป์ไปเจอฮุนมาเน็ตที่กัวลาลัมเปอร์แต่นักวิเคราะห์อย่างเกรกอรี่โพลลิงจาก CSIS ก็ออกมาบอกว่าการยกเลิกนี้อาจเป็นแค่สัญลักษณ์เพราะกัมพูชามีทั้งตังและความสนใจจะซื้อของแพงจากอเมริกาอยู่ดีพอทางเช็คไม่คืบปุ๊บกระแสก็ไหลไปทางจีนทันทีปี 2020 มีข่าวใหญ่ว่ากัมพูชาคือลูกค้าลึกลับรายแรกของเครื่องบินฝึกโจมตี FTC-2000 จากจีนสื่อลงกันหลายเจ้ารวมถึงสื่อกัมพูชาเองแต่พอตามเรื่องนี้มาจนถึงวันนี้ปรากฏว่าเครื่องล็อตนั้นไปลงที่เมียนมาครับ6 ลำประจำการอยู่ที่ฐานบินในรัฐฉานตกลำละราว$8.5 หรือราว280 ล้านบาทส่วนกัมพูชาถึงวันนี้เครื่องบินรบอย่างเป็นศูนย์เครื่องบินฝึกไอพ่นที่บินได้จริงก็แทบไม่เหลือ L-39 เก่าที่ซื้อไว้ตั้งแต่ยุค 90 เนี่ยขาดอะไหล่จนแทบกลายเป็นของประดับสนามบินสิ่งที่มีอยู่จริงคือเฮลิคอปเตอร์ Z9 จากจีน10 กว่าลำกับเครื่องลำเลียงอีกไม่กี่ลำทีนี้มาดูของที่จีนให้ฟรีบ้างเรือคอร์เวต Type 056 2 ลำจีนประกาศยกให้เปล่าไม่ใช่การซื้อขายโฆษกกลาโหมกัมพูชายืนยันเองเมื่อกันยายนปี 2024ลำแรกที่สื่อไทยเรียกกันว่าเกาะกงแสนชัยหมายเลขตัวเรือ 622 เดินทางมาถึงฐานทัพเรือเรียมเมื่อวันที่ 4 เมษายนปีนี้แล้วส่งมอบอย่างเป็นทางการในอีก 4 วันถัดมาช่วง 9 โมงเช้าส่วนลำที่ 2 ว่ากันว่าจะตามมากลางปีใจตนที่รายงานของสื่อกลาโหมระบุว่าตอนส่งมอบเนี่ยจรวดต่อต้านเรือกับจรวดต่อสู้อากาศยานยังไม่ปรากฏบนตัวเรือคือให้ตัวเรือมาก่อนส่วนเขี้ยวเล็บค่อยว่ากันทีหลังแล้วของฟรีมันแลกกับอะไรคุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะฮะฐานทัพเรือเรียมที่เสียนูวิลจีนเข้าไปปรับปรุงตั้งแต่กลางปี 2021 หรือของเดิมที่อเมริกาเคยสร้างให้ทิ้งแล้วสร้างท่าเทียบเรือน้ำลึกยาว300 เมตรขุดร่องน้ำลึก 8-11 เมตรพร้อมอู่แห้งเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 เมษายนปีที่แล้วในชื่อยาวเหยียดว่าศูนย์ฝึกและส่งกำลังบำรุงร่วมกัมพูชาจีนฮุนมาเนยืนยันเสียงแข็งว่าไม่มีอะไรต้องปิดบังใครเป็นมิตรก็เข้าเทียบท่าได้หมดขอแค่เรือน้ำหนักไม่เกิน 20,000 ตันซึ่งพอฟังเงื่อนไขนี้แล้วนักวิชาการสิงคโปร์ก็ตั้งข้อสังเกตทันทีว่าเรือบรรทุกเครื่องบินจีนทุกลำหนักเกิน 60,000 ตันแปลว่าเงื่อนไขนี้ตัดเรือลำใหญ่ที่สุดของจีนออกไปเองโดยปริยายฟังดูใจกว้างแต่จริงๆไม่ไปกระทบใครเลยส่วนบทบาทของตัวฮุนเซนเองในการเลี่ยงข้อห้ามตามกฎหมายสูงสุดต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่ารัฐธรรมนูญกัมพูชาเขียนไว้ชัดและหลายคนจำเลขมาตราสลับกันอยู่ของจริงคือมาตรา 53 ที่ระบุนโยบายเป็นกลางถาวรและห้ามกองกำลังต่างชาติตั้งฐานทัพในประเทศยกเว้นกรอบของสหประชาชาติวิธีเดินเกมของทางฝั่งกัมพูชาก็เลยไม่ใช่การแก้กฎหมายแต่เป็นการเปลี่ยนคำเรียกไม่เรียกว่าฐานทัพจีนเรียกว่าศูนย์ฝึกร่วมไม่เรียกว่าให้เช่าเรียกว่าเปิดรับมิตรประเทศ
แล้วก็จัดฉากให้เห็นจริง เดือนเมษายนปีที่แล้วเรือกวาดทุ่นระเบิดญี่ปุ่น2 ลำเข้าเทียบท่าตามด้วยเรือลาดตระเวนเวียดนามในเดือนเดียวกันแต่หน่วยวิเคราะห์ภาพดาวเทียมของ CSIS ไปเปิดโปงว่าเรือแขกพวกนี้เทียบที่ท่าใหม่ทางใต้ไม่ใช่ท่าใหญ่ที่สงวนไว้ให้เรือรบจีนนี่คือความต่างระหว่างภาพที่ให้ดูกับผังการใช้งานจริงยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะห่างออกไปมีสนามบินดาราสาครรันเวย์ยาว 3,400 เมตรยาวเกินความจำเป็นของสนามบินพลเรือนในพื้นที่แบบนั้นมากแถมสร้างบนสัมปทาน 99 ปี ที่กินชายฝั่งกัมพูชาไปราว 1 ใน 5 ของประเทศอเมริกาถึงขั้นคว่ำบาตรบริษัทผู้พัฒนาไปเมื่อปี 2020 กัมพูชายืนยันว่าเป็นสนามบินพลเรือนล้วนๆอันนี้ผมยังไม่ฟันธงแทนใครแต่รันเวย์ระดับนั้นมันรองรับเครื่องบินลาดตระเวนหรือเครื่องบินรบขนาดใหญ่ได้สบายๆรวมความแล้วก็คือกัมพูชาไม่ได้เลือกจีนแต่ถูกสถานการณ์บีบจนเหลือทางเดียวตะวันตกปิดประตูขายอาวุธงบตัวเองไม่พอมีคนยื่นของฟรีมาให้ปุ๊บก็ต้องรับและคำถามที่ตามมาคือถ้าวันหนึ่งเขาได้เครื่องบินมาจริงในรูปแบบเดียวกับเรือคอร์เวตไทยกำลังจะเจอกับอะไรกันแน่เดี๋ยวผมจะกลับมาตรงนี้ขอข้ามไปฝั่งตะวันตกก่อนเพราะที่นั่นมีบทเรียนที่ตอบคำถามนี้ได้ตรงกว่ากองทัพอากาศเมียนมามีของครบกว่ากัมพูชาเยอะมิก 29 ราว 31 ลำยักษ์ 130 อีก 18 ลำเครื่องฝึก K8 อีกราว 50 ลำแล้วก็มี JF-17 จากปากีสถานที่เจอปัญหารอยร้าวโครงสร้างจนจอดหลายลำส่วนของชิ้นเอกคือ Su-30 SME 6 ลำเซ็นสัญญากับรัสเซียตั้งแต่มกราคมปี 2018 มูลค่าราว $400 ล้าน หรือราว 13,000 ล้านบาท2 ลำแรกมาถึงเดือนมีนาคมปี 2022 ส่วนพิธีรับมอบชุดสุดท้ายเพิ่งจัดไปที่ฐานบินเมืองมันเดเลย์เมื่อเดือนมีนาคมปีนี้เองรวมแล้วใช้เวลา 8 ปีเต็มกว่าจะครบทีนี้ที่ชายแดนบ้านเราใครขึ้นบินก็ยักษ์กับมิกทั้งนั้นเหตุการณ์ที่คนตากยังจำได้ดีคือวันที่ 30 มิถุนายนปี 2022 มิก 29 เมียนมาบินล้ำเข้ามาที่อำเภอพบพระช่วงสายๆราว 11 โมงเศษอยู่ในน่านฟ้าเราแค่ประมาณ 2 นาทีกองทัพอากาศไทยส่ง F-16 ขึ้นสกัด 2 ลำทันทีที่สะเทือนใจคือโรงเรียนบ้านวาเลต้องรีบพาเด็กๆลงหลุมหลบภัยภายหลังเมียนนาส่งคำขอโทษมาเรื่องก็จบไปแบบนั้นลองสังเกตดูนะฮะตลอดหลายปีไม่เคยมีรายงานว่าซู 30 โผล่มาแถวนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวเหตุผลข้อแรกที่ทุกคนพูดถึงคือเงินกองทัพอากาศไทยเคยเปิดตัวเลขเปรียบเทียบไว้เองแบบเข้าใจง่ายมากคือ F-16 แพงเป็น 2 เท่าของ Gripen และซู 30 แพงเป็น 2 เท่าของ F-16 ตีเป็นตัวเลขหยาบๆ Gripen ราว 100,000 บาทต่อชั่วโมงบิน F-16 ราว 200,000 ส่วนซู 30 พุ่งไปราว 400,000 บาทต่อชั่วโมงขณะที่ยักษ์ 130 อยู่แถวๆชั่วโมงละ 60,000 ถึง 100,000 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะมันเหมือนคุณมีรถกระบะกับรถสปอร์ตจอดอยู่หน้าบ้านแล้วงานที่ต้องทำคือขนของไปส่งในไร่ใครจะเอาสปอร์ตลงไปลุยดินนะเปลืองน้ำมันเปล่าๆแล้วยังเสียงพังอีกแต่เรื่องเงินมันตอบได้แค่ครึ่งเดียวเพราะถ้าอยากโชว์กล้ามข่มเพื่อนบ้านบินโชว์สักเที่ยว2 เที่ยวต่อปีมันไม่ได้ทำให้กองทัพล้มละลายผมมองอย่างนี้นะฮะเหตุผลที่หนักกว่าคือเรื่องการปกปิดลายเซ็นของเครื่องทุกครั้งที่เครื่องบินรบเปิดเรดาร์หรือเปิดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาทำงานมันจะปล่อยคลื่นที่มีลักษณะเฉพาะตัวออกมาเหมือนลายนิ้วมือฝ่ายตรงข้ามที่มีสถานีเรดาร์และเครื่องดักฟังสัญญาณจ่ออยู่ก็เก็บลายนิ้วมือนั้นไปเข้าคลังข้อมูลได้ทันทีคราวหน้าถ้าเจอกันจริงเขาจะรู้ล่วงหน้าเลยว่าเครื่องรุ่นนี้ปล่อยคลื่นย่านไหนจะรบกวนยังไงจะหลบยังไงฝั่งเราเองมีระบบตรวจจับและควบคุมการป้องกันภัยทางอากาศที่เรียกกันว่า ATAX ซึ่งบริษัท Northrop Grumman ของอเมริกาสร้างให้ทยอยติดตั้งมาตั้งแต่ยุค 90 จนครบสมบูรณ์เมื่อราวปีคศ 2000 เชื่อมเรดาร์พิสัยไกลหลายชุดเข้าศูนย์ควบคุมเดียวกันแล้วต่อยอดด้วย Data Link สัญชาติไทยที่เชื่อม Gripen กับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าเข้าด้วยกันสรุปง่ายๆคือฝั่งตะวันตกของเรามีหูมีตาจ้องอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการที่ซู 30 ไม่เคยขึ้นมาป้วนเปี้ยนแถวนี้เนี่ยผมว่ามันมีทั้งเรื่องประหยัดตังค์และเรื่องไม่อยากให้เราได้ลายนิ้วมือของเครื่องที่ดีที่สุดของเขาไปฟรีๆปนกันอยู่อันนี้เป็นการประเมินของผมนะฮะไม่มีใครออกมายอมรับตรงๆหรอกย้อนกลับมาที่คำถามค้างเรื่องกัมพูชากับจีนถ้าวันหนึ่งเครื่องบินจีนมาลงที่กัมพูชาจริงผ่านการแลกกับสิทธิ์ใช้พื้นที่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องบินสักลำ2 ลำเลยเพราะนักบินใหม่ฝึกกันเป็นปีๆระบบซ่อมบำรุงก็ต้องสร้างใหม่หมดสิ่งที่น่ากังวลกว่าคือสิ่งที่มองไม่เห็นนั่นคือระบบบัญชาการและเครือข่ายเชื่อมข้อมูลที่จะถูกวางไว้เบื้องหลังเรดาร์ตัวไหนเห็นอะไรส่งเข้าศูนย์เดียวกันแล้วกระจายกลับออกไปให้ทุกหน่วยเห็นภาพเดียวกันถ้ากัมพูชาถูกเสียบปลั๊กเข้าเครือข่ายแบบนั้นสิ่งที่เราต้องเจอตามแนวชายแดนตะวันออกจะไม่ใช่แค่ปืนใหญ่กับโดรนอีกต่อไปตรงนี้ผมย้ำว่าเป็นการมองไปข้างหน้านะครับเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานเปิดเผยว่ามีสถานีเรดาร์จีนตั้งอยู่ในกัมพูชาแต่โครงสร้างพื้นฐานอย่างท่าเรือน้ำลึกกับรันเวย์ 3,400 เมตรมันสร้างเสร็จไปแล้วมาถึงเรื่องที่ใกล้ตัวคนไทยที่สุด
เรื่องสมุดปกขาวที่จำกัดเครื่องบินรบหลักไว้แค่ 3 ฝูงบิน คุณผู้ชมลองคิดเลขบ้านๆตามผมนะ ฝูงหนึ่งเต็มอัตราราว 12 ลำ 3 ฝูงก็ราว 36 ลำ แต่ในโลกความจริงไม่มีกองทัพไหนใช้ได้ครบทุกลำ เพราะต้องหมุนเวียนกันซ่อม กันพัก กันสแตนด์บาย หลักคร่าวๆคือ 1 ใน 3 พร้อมรบจริงในเวลาเดียวกัน เท่ากับเหลือใช้งานได้ราว 12 ลำ ทีนี้ถ้าไฟลุกพร้อมกัน 2 ด้าน ต้องหารครึ่ง เหลือด้านละ 6 ลำ 6 ลำที่ต้องคุ้มกันน่านฟ้ายาวเป็นพันกิโลเมตร แล้วยังต้องผลัดกันขึ้นลงเติมน้ำมันเติมอรุณอีก คุณผู้ชมว่าพอไหมฮะ แล้วมันกระทบชาวบ้านยังไง ย้อนกลับไปเดือนกรกฎาคมปี 2568 ตอนที่การปะทุขึ้นเต็มรูปแบบ วันที่ 24 กองทัพอากาศไทยส่ง F-16 6 ลำจากฐานอุบล เข้าโจมตีที่บัญชาการกองพลสนามฝ่ายกัมพูชาแถวปราสาทตาเมืองทม 2 วันถัดมามี F-16 2 ลำกับกริปเพนอีก 2 ลำเข้าโจมตีตำแหน่งที่ภูมะเขือ โดย F-16 ใช้ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ถล่มฐานยิงจรวด BM-21 จนเกิดระเบิดต่อเนื่อง เหตุผลที่ต้องรีบทำแบบนั้นก็เพราะจรวดพวกนั้นตกใส่พื้นที่พลเรือนไปแล้ว โรงพยาบาลพนมดงรักที่สุรินทร์โดน ปั๊มน้ำมันกับร้านสะดวกซื้อที่อำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษก็โดน ที่นั่นมีคนตายไป 8 คนในคราวเดียว รวมทั้งศึกนั้นพลเรือนไทยเสียชีวิต 19 คน บาดเจ็บอีก 51 อพยพกันหนีตายกว่า 400,000 คน ตัวเลขนี้เอกอัครราชทูตไทยนำไปแถลงต่อที่ประชุมสหประชาชาติเมื่อเดือนเมษายนปีนี้ โอ้โห พูดถึงที่ไรก็หนักใจทุกที จุดสำคัญคือสิ่งที่ทำให้จรวดหยุดยิงได้เร็วที่สุดในวันนั้นคือเครื่องบินขึ้นไปกดหัวฐานยิงไม่ใช่การเจรจาดังนั้นถ้าวันข้างหน้าเครื่องบินของเราถูกดึงไปติดพันอยู่ทางตะวันตกคนที่ต้องนั่งรอในหลุมหลบภัยนานขึ้นก็คือชาวบ้านแถบสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ตราดนี่แหละครับนี่คือความหมายจริงๆของคำว่ากำลังสำรองทางยุทธศาสตร์ไม่พอมันไม่ใช่เรื่องตัวเลขในเอกสารราชการมันคือเวลาที่ชาวบ้านต้องหมอบอยู่ในบังเกอร์แล้วสรุปว่าใครคุมเกมได้ดีกว่ากันระหว่างกริปเพนกับ F-16 คำตอบตรงๆก็คือมันคนละงานกันครับกริปเพนเก่งเรื่องชิงน่านฟ้ามีจรวดยิงไกลอย่างมีทีออเชื่อมข้อมูลกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าได้ใช้รันเวย์สั้นได้ค่าชั่วโมงบินถูกที่สุดในบรรดาเครื่องตะวันตกเหมาะกับด้านตะวันตกที่ภัยจริงคือเครื่องบินของเพื่อนบ้านส่วน F-16 เก่งเรื่องแบกระเบิดเข้าไปทำลายเป้าหมายบนพื้นซึ่งคือโจทย์ของด้านตะวันออกเป๊ะๆตามที่พิสูจน์มาแล้วเมื่อปีที่แล้วปัญหาคือ F-16 ฝูงเก่าของเรากำลังจะทยอยปลดตั้งแต่ปี 2571 เป็นต้นไปส่วนของใหม่คือ Gripen E กับ F ล็อตแรก 4 ลำที่ผู้บัญชาการฐานอากาศไปเซ็นสัญญาที่สต็อกโฮล์มเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปีที่แล้ววงเงิน 19,500 ล้านบาทแผนเต็มคือ 12 ลำใช้เงินเกิน 60,000 ล้านแต่กว่าจะเริ่มทยอยส่งมอบก็ปี 2572 ปีละ 2 ลำเท่าที่ดูนะครับช่วงรอยต่อระหว่างของเก่าที่กำลังหมดอายุกับของใหม่ที่ยังมาไม่ถึงเนี่ยคือช่วงที่บางที่สุดแล้วมันดันทับกับช่วงที่ชายแดนตะวันออกยังไม่นิ่งข้อเสนอที่ให้ทบทวนสมุดบกขาวใหม่แยกภารกิจให้ชัดว่าด้านไหนต้องเน้นโจมตีภาคพื้นด้านไหนต้องเน้นป้องกันภัยทางอากาศผมว่าเป็นข้อเสนอที่ฟังขึ้นเพราะเอกสารฉบับนั้นเขียนขึ้นบนสมมุติฐานแบบหนึ่งแล้ววันนี้สมมุติฐานมันเปลี่ยนไปแล้วสิ่งที่ผมจะเฝ้าดูต่อจากนี้มีอยู่อย่างเดียวคือวันไหนที่มีภาพเครื่องบินฝึก I-Jet ลงจอดในกัมพูชาเป็นครั้งแรกวันนั้นแหละครับที่สมการทั้งหมดจะต้องถูกคำนวณกันใหม่หมด